ท่ามกลางแสงแดดจ้าที่ปกคลุมอยู่เหนือมหาสมุทรกว้างใหญ่แห่งหนึ่งจู่ๆแสงแดดจ้านั้นก็หายวับไปกับตาและความมืดครึ้มก็เข้ามาแทนที่ผืนน้ำที่เงียบสงบอยู่ก่อนหน้านี้ก็เริ่มปั่นป่วนโดยมีคลื่นลมพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงคลื่นได้โยนตัวขึ้นสูงบ้างต่ำบ้างเหมือนกับใต้ผืนน้ำนั้นเกิดเหตุเพศภัยอะไรบางอย่างและที่ใต้ผืนน้ำนั้นก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงๆเพราะในเมืองบาดาลได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นโดยการสู้รบนั้นเกิดจากพญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลต้องการที่จะฆ่าพญานาคตนหนึ่งที่มีลักษณะแปลกประหลาดมาตั้งแต่กำเนิดแต่การกำเนิดอย่างแปลกประหลาดของพญานาคตนนั้นได้ไปตรงกับคำทำนายของท่านนาคโหราที่ได้บอกไว้ว่าจะมีนาคแปลกประหลาดมาถือกำเนิดโดยรูปพรรณสันฐานนั้นจะแตกต่างไปจากบรรดาพญานาคทั่วไปและมีเขี้ยวเป็นเพชรอีกทั้งเกล็ดจะเป็นสีนิลที่สำคัญเมื่อถือกำเนิดขึ้นแล้วจะอยู่รอดจนเติบใหญ่และจะกลายเป็นราชาแห่งนาคที่ไม่มีพญานาคตนไหนเทียบชั้นได้จึงทำให้ราชาพญานาคที่สืบเชื้อสายกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเกิดความไม่สบายใจและคิดจะฆ่านาคประหลาดตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆแต่นาคประหลาดตนนั้นก็อยู่รอดปลอดภัยจนเติบใหญ่และออกมาเพ่นพ่านจนถูกจับได้จากนั้นการสู้รบก็ได้เริ่มขึ้นโดยที่พญานาคประหลาดนั้นไม่มีพรรคพวกคอยช่วยเหลือเลยนาคประหลาดตนนั้นไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นและพ่อกับแม่ของตนเป็นใครเขารู้แต่ว่าเมื่อถือกำเนิดขึ้นมาก็ต้องคอยหลบหนีอยู่ตลอดเวลาและยิ่งเติบโตกำลังวังชาก็ยิ่งมากขึ้นพร้อมกับอิทธิฤทธิ์มากมายที่สามารถสังหารเหล่าพญานาคได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงเลยแต่เขาก็ไม่ทำเพราะคิดว่านี่คือสายพันธุ์เดียวกันนาคประหลาดแค่ต้องการให้ตนเองได้รับการยอมรับและอยู่อย่างเงียบสงบแต่พอเรื่องราวจากนาคโหราทำให้เขาต้องคอยหลบหนีเหล่านาคอยู่เสมอจนสุดท้ายเมื่อต้องปะทะกับราชาพญานาคตัวจริงความสงบเงียบในชีวิตของเขาก็หายไปในระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่นั้นนาคประหลาดไม่คิดจะต่อสู้กับราชาพญานาคเขาได้แต่คอยหลบหลีกและป้องกันตัวเองเท่านั้นโดยเขามีโอกาสที่จะสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยแต่เขาก็ไม่ทำได้ข่าวว่าเจ้าแข็งแกร่งไม่ใช่หรือไอ้นาคประหลาดสู้ข้าสิลุกขึ้นมาไม่ข้าจะไม่ทำเช่นนั้นได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดแต่คำอ้อนวอนของนาคประหลาดก็ไม่ได้ผลจนสุดท้ายเขาก็ถูกราชาพญานาคใช้ดาบฟาดฟันจนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลนาคประหลาดได้รับบาดเจ็บสาหัสและคิดว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างตัวเขาเองก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนเขาเลยส่งเสียงร้องดังและเมื่อสิ้นเสียงร้องนั้นลำแสงจากทั่วร่างก็เจิดจ้าออกมารอบกายของเขานั้นได้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วนาคประหลาดจึงรีบพาร่างที่บอบช้ำของตัวเองหนีออกไปจากวงล้อมของทหารนาคาแล้วแหวกว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็วเมื่อนาคประหลาดแหวกว่ายอยู่บนผิวน้ำคลื่นลมที่โหมกระหน่ำอยู่ก็ค่อยๆเบาบางลงและเงียบสงบไปในที่สุดรวมทั้งท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็ค่อยๆสว่างออกจนเห็นแดดจ้าส่องแสงเหมือนเดิมส่วนนาคประหลาดก็ได้ว่ายน้ำจนมาถึงชายหาดเขาทรุดลงนั่งด้วยความเหนื่อยอ่อนและหันมองรอบด้านอย่างเป็นกังวลที่นี่เมืองมนุษย์ข้าจะทำอย่างไรดีจะมีสัตว์ชนิดไหนเป็นมิตรกับข้าบ้างแล้วร่างของนาคประหลาดก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นมนุษย์ผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่โตเขาลุกขึ้นยืนอย่างอ่อนแรงและรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวชายหนุ่มเดินสเปะสปะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งและพอร่างกายของเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงทำให้ร่างกายอันใหญ่โตเดินงองุ้มลงเรื่อยๆและร่วงฟุบลงบนพื้นดินถ้าข้าไม่ได้กินสิ่งใดเพื่อเพิ่มพลังให้ร่างกายข้าต้องแย่แน่
ชายหนุ่มฝืนมองไปรอบตัวเขาเห็นแต่ผลไม้ป่าซึ่งเขาไม่สามารถกินได้เขาต้องการกินเนื้อเพื่อจะทำให้ร่างกายได้มีแรงและทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูร่างกายขึ้นใหม่ทันใดนั้นชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาไม่ไกลนักเสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยความอยากรู้เขาจึงฝืนร่างกายเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆจนไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังประคองชายแก่ที่มีผมสีขาวโพลนไปทั้งหัวชายแก่ในอ้อมแขนของหญิงสาวได้ตายไปแล้วเธอจึงร้องไห้ด้วยความเสียใจพ่ออย่าทิ้งข้าไปสิแล้วข้าจะอยู่กับใครใครจะคอยปกป้องข้าจู่ๆร่างของชายแก่ที่อยู่ในอ้อมแขนก็แปลเปลี่ยนเป็นม้าตัวโตและหญิงสาวเองก็กลายเป็นม้าเช่นกันชายหนุ่มที่แอบดูอยู่นั้นถึงกับเบิกตาโพลงด้วยความแปลกใจและยินดีกับอาหารตรงหน้าแต่พอคิดได้ชายหนุ่มก็ต้องทนกล้ำกลืนเพราะเขาไม่อยากจะทำร้ายใครนาคประหลาดในร่างของมนุษย์นั่งครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จากนั้นเขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาม้าทั้งสองตัวนั้นจนม้าสาวได้หันขวับมามองแล้วร่างของเธอก็เปลี่ยนเป็นหญิงสาวทันทีไม่นะท่านเป็นใครไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับข้าอย่ามายุ่งกับพ่อของข้าชายหนุ่มที่เดินต่อไปไม่ไหวแล้วก็ทรุดลงนั่งและถามทายหญิงสาวว่าต้องการให้เขาช่วยอะไรหรือไม่หญิงสาวคนนั้นรู้สึกแปลกใจมากที่ชายหนุ่มร่างใหญ่โตและได้รับบาดเจ็บจนพูดแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วยังมีน้ำใจให้กับเธอเมื่อหญิงสาวเพ่งดูจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วชายหนุ่มผู้นี้เป็นนาคประหลาดและกำลังจะตายถ้าไม่ได้กินสิ่งใดเพื่อฟื้นกำลังเธอสัมผัสได้ถึงจิตใจที่ดีงามและเห็นใจในชะตากรรมของนาคประหลาดตนนี้หญิงสาวหันไปมองร่างของพ่อที่เป็นม้านอนตายอยู่และหันไปมองชายหนุ่มที่นั่งพิงโขดหินในสภาพที่ใกล้จะหมดสติแล้วด้วยความช่างใจถ้าร่างของพ่อข้าช่วยท่านได้ข้าก็ยินดีชายหนุ่มตกใจมากที่หญิงสาวบอกอย่างนั้นเพราะไม่คิดว่าเธอจะมอบร่างของพ่อให้กับเขาหลังจากที่นั่งขบคิดอยู่ชั่วครู่ร่างของชายหนุ่มก็เปลี่ยนเป็นนาคประหลาดที่มีรูปร่างใหญ่โตและกลืนกินร่างของม้าภายในพริบตาเดียวส่วนหญิงสาวได้ยืนหันหลังให้กับภาพนั้นและยืนร้องไห้อยู่เงียบๆข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้เจ้าต้องการสิ่งใดโปรดบอกข้ามาเถิดเมื่อหญิงสาวหันมามองก็เห็นชายหนุ่มรูปร่างใหญ่โตแต่สีหน้าและแววตานั้นมีความอ่อนโยนและดูเขาก็มีเรี่ยวแรงดีแล้วอีกทั้งร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสก็เริ่มดีขึ้นหญิงสาวจึงได้ส่ายหัวปฏิเสธและทำท่าจะเดินจากไปแต่ร่างกายของชายหนุ่มก็ได้ทรุดลงอีกครั้งทำให้หญิงสาวหันมามองด้วยความเป็นห่วงนาคประหลาดในร่างกายของชายหนุ่มได้ถามหาถ้ำในบริเวณนั้นเพื่อที่เขาจะได้ทำสมาธิเรียกกำลังวังชาให้กลับคืนมาและหญิงสาวก็บอกว่ามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของเธอกับพ่อเธอบอกให้ชายหนุ่มไปพักที่ถ้ำของเธอก่อนก็ได้เมื่อชายหนุ่มพยักหน้าหญิงสาวก็ช่วยประคองเขาเดินไปจนกระทั่งไปถึงถ้ำจากนั้นมาเธอก็คอยดูแลชายหนุ่มอยู่เสมอจนกระทั่งเขาหายดีและความผูกพันใกล้ชิดนั้นก็ทำให้เกิดเป็นความรักขึ้นนาคประหลาดได้หลงรักนางม้าเขาแล้วและนางม้าเองก็มีใจให้กับเขาเช่นกันขอข้าอยู่กับเจ้าได้หรือไม่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปและท่านจะไม่กลับไปยังเมืองบาดาลอีกหรือที่นั่นไม่มีใครต้อนรับข้าและข้าไม่อยากทำร้ายใครถ้าเช่นนั้นท่านก็จงอยู่ที่นี่เถิดหญิงสาวบอกชายหนุ่มด้วยท่าทางเอียงอายแล้วทั้งสองก็ครองรักกันอยู่ในถ้ำอย่างมีความสุขไม่นานนักนางม้าในคราบหญิงสาวก็ได้ตั้งท้อง
ซึ่งนาคประหลาดเองก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างมากเขาจึงคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีจนกระทั่งเมียรักคลอดลูกชายออกมาและลูกชายของเขานั้นเมื่ออยู่ในร่างของเด็กชายที่เป็นมนุษย์จะเป็นเด็กผู้ชายตัวโตและมีกำลังมากแต่เมื่อแปลเปลี่ยนร่างเป็นร่างจริงเมื่อไหร่ก็จะดูแปลกประหลาดมากเช่นกันเพราะลูกชายของนาคประหลาดมีรูปร่างที่ประหลาดโดยหัวและใบหน้าของเขานั้นจะเหมือนกับนาคประหลาดส่วนช่วงลำตัวจะมีสีดำและเป็นเกล็ดสีนิลมีหางเหมือนพญานาคและมีลิ้นเป็นปานกับเขี้ยวที่เป็นเพชรนาคประหลาดรับรู้ได้ว่าลูกของตนนั้นมีฤทธิ์มากมายยิ่งกว่าตนเสียอีกแต่ฤทธิ์เดชนั้นจะยังไม่ปรากฏในวัยเด็กพ่อดีใจที่เจ้าเกิดมาแข็งแกร่งร่างกายของเจ้าจะอยู่ยงคงกระพันซึ่งดีกับเจ้าแล้วหนาท่านพ่อแล้วข้าจะมีเพื่อนบ้างหรือไม่เจ้ามีแน่เมื่อเจ้าเติบโตขึ้นและเพื่อนของเจ้าก็จะเป็นเจ้าของเจ้าจงภักดีต่อเขาลูกชายตัวน้อยแม้จะไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อพูดแต่เด็กน้อยก็พยักหน้าด้วยความถูกใจในทุกๆวันนั้นนาคประหลาดจะพาลูกชายออกไปแหวกว่ายน้ำเล่นซึ่งเมื่อเด็กน้อยกลายร่างเป็นม้าเขาก็จะวิ่งเล่นบนผิวน้ำได้เหมือนกับเดินอยู่บนพื้นดินและแหวกว่ายลงน้ำได้อย่างคล่องแคล่วทั้ง3ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่แล้วความสุขก็สิ้นสุดลงเมื่อราชาพญานาคและทหารนาคาได้ติดตามหานาคประหลาดจนพบแต่โชคดีที่นาคประหลาดรู้ตัวก่อนและได้ให้เมียกับลูกชายไปซ่อนตัวอยู่ที่อีกถ้ำหนึ่งส่วนเขานั้นได้ออกไปเผชิญหน้ากับราชาพญานาคแต่เพียงผู้เดียวได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดท่านก็เห็นแล้วว่าข้าไม่ได้คิดจะเป็นใหญ่ไม่ข้าปล่อยเจ้าไปไม่ได้เจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือของข้านาคประหลาดนั้นคิดว่าตนเองคงจะต้องจัดการกับราชาพญานาคเพราะเขาต้องการจะดูแลลูกเมียต่อไปแต่เมื่อตัดสินใจที่จะตอบโต้เขากลับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะราชาพญานาคได้ใช้ดาบวิเศษแห่งเมืองบาดาลฟาดฟันใส่เขาซึ่งเมื่อคมดาบแตะต้องผิวของพญานาคตนใดพญานาคตนนั้นก็จะต้องสูญสลายและนาคประหลาดก็ไม่คิดว่าราชาพญานาคจะใช้ดาบนี้มาจัดการกับตนจึงทำให้ร่างของเขาดับสลายไปในที่สุดเมื่อจัดการกับนาคประหลาดได้แล้วราชาพญานาคก็ได้พาทหารนาคากลับไปยังเมืองบาดาลโดยที่ไม่รู้เลยว่านาคประหลาดนั้นยังมีเมียและลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนนางม้าที่เป็นเมียของนาคประหลาดเมื่อเห็นว่าสามีได้ตายจากไปเธอก็อยู่กับลูกเรื่อยมาและตายจากไปเมื่อลูกชายล่วงเข้าสู่วัยหนุ่มเจ้าดูแลแม่มามากพอแล้วจงใช้ชีวิตของเจ้าต่อไปเถิดและไม่ต้องกลัวสิ่งใดหลังจากที่แม่จากไปแล้วม้าประหลาดก็ได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆบางครั้งเขาก็กลายร่างเป็นมนุษย์และเข้าไปอยู่ปะปนกับผู้คนด้วยที่เขาเป็นผู้ชายรูปร่างใหญ่โตอีกทั้งหน้าตาก็ดีจึงมีหญิงสาวให้ความสนใจมากแต่เขากลับรู้สึกแปลกใจที่ไม่ได้รู้สึกอะไรใดๆกับหญิงสาวเหล่านั้นเลยและพอยิ่งอยู่ไปนานๆเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายผู้คนทั้งหญิงและชายอีกอย่างเขาเองก็ไม่ได้กินอาหารเหมือนเช่นคนทั่วไปด้วยเพราะเขาจะกินสัตว์เป็นๆทุกชนิดอีกทั้งใบไม้ใบหญ้าที่เป็นอาหารของม้าเขาก็สามารถกินได้ทำให้ค่อนข้างจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนได้ยากเขาจึงกลายร่างเป็นม้าประหลาดท่องเที่ยวไปเรื่อยๆและอยู่อย่างอิสระเรื่อยมาจนกระทั่งได้เดินทางไปจนถึงฝั่งทะเลแห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นเป็นหาดทรายแก้วดูสวยสะอาดตาอีกทั้งปูปลาและสัตว์ทะเลก็มีให้กินมากมายม้าประหลาดได้วิ่งถลาไปบนผืนน้ำเพื่อหาสัตว์น้ำกินจนลืมสังเกตไปว่ามีฤาษีตนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่ริมฝั่งกำลังมองมาที่มันเจ้าเป็นสัตว์ชนิดใดกันนะช่างประหลาดเสียจริง
จะเป็นม้าก็ไม่ใช่มังกรก็ไม่เชิงตัวดำขลับสีนิลอีกต่างหากฤาษีที่ถือไม้เท้าอยู่นั้นรำพึงกับตัวเองและหมาประหลาดก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามีใครกำลังมองดูตนเองอยู่มันเลยวิ่งควบไปบนผืนน้ำและหนีหายจากไปแต่หลังจากนั้นมันก็มักจะมาเที่ยวเล่นที่หาดทรายแก้วอยู่เสมอ